คุณเคยเสียเวลาอย่างเปล่าประโยชน์ไปกับการโกรธและกลุ้มใจหรือเปล่า คุณมัวแต่พะวงกับสายตาของคนอื่นบ้างหรือไม่ และคุณได้ทุ่มเทพลังทั้งหมดให้กับสิ่งที่ควรทำจริงๆแล้วหรือยัง อย่าผลาญเวลาอันมีค่าไปกับเรื่องไร้ประโยชน์อย่างการสู้กับคนโง่ เพราะวิถีชีวิตแบบไม่สู้กับคนโง่จะทำให้คุณใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง มันจะช่วยให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายของตัวเองมากขึ้น ถ้าคุณอยากทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นทุกวัน คุณต้องไม่ผลาญเวลาไปกับการสู้กับคนโง่ เพราะสุดท้ายคุณจะกลายเป็นคนโง่ที่ไม่รู้จักความสำคัญกับชีวิตของตัวเอง หนังสือเล่มนี้คือคู่มือหลีกเลี่ยงการต่อสู้ที่ดีที่สุดในโลก โดยผู้เขียนได้ปรับปรุงเนื้อหาจากเมื่อ 2,500 ปีก่อน ให้ทันสมัยและเหมาะสมกับสังคมปัจจุบันมากยิ่งขึ้น วรรคทองในตำราพิชัยสงครามซุนวูคือ การรบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งมิใช่วิธีที่ประเสริฐสุด แต่การสยบข้าศึกได้โดยไม่ต้องรบต่างหากจึงจะประเสริฐสุด สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ ไม่ใช่แค่สยบข้าศึกได้โดยไม่ต้องรบ แต่ยังนำทางคุณให้ใช้พลังอย่างคุ้มค่า เพื่อทำเป้าหมายของตัวเองให้สำเร็จได้อีกด้วย สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าถึงโมโหก็อย่าสู้กับคนโง่เขียนโดยคุณทามุระโคทาโร่รูปแบบของคนโง่ที่ผู้เขียนจะพูดถึงในหนังสือเล่มนี้คือคนที่ไม่มีค่าพอให้เราไปต่อสู้ด้วยพวกเขาเป็นคนไร้แก่นสารที่รกหูรกตาบางเวลาก็เป็นตัวปัญหาที่เข้ามาถ่วงแข้งถ่วงขาโดยไม่มีเหตุผล และบางครั้งก็หาเรื่องเพื่อจะยกระดับคุณค่าของตัวเอง ลักษณะแรกของคนโง่ที่เข้ามาโจมตีอย่างไม่หยุดหย่อนคือมีเวลาว่างมาก ส่วนลักษณะเด่นอีกอย่างที่ควรรู้ไว้ก็คือ คนโง่จะสนใจในตัวคุณอย่างมากจนอาจกล่าวได้ว่า การที่เขาพูดหรือทำเรื่องแย่ๆกับคุณ ก็เพราะต้องการให้คุณสนใจเขาบ้างโดยที่พวกเขาเองก็ไม่รู้ตัว หรือบางกรณีพวกเขาอาจจะเกลียดคุณจริงๆก็ได้ แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสมรภูมิใดในชีวิต หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณชนะได้โดยไม่ต้องเปลืองแรงต่อสู้ ตำราพิชัยซุนวูเป็นตำราที่รวบรวมกลยุทธ์ในการหลีกเลี่ยงการต่อสู้เอาไว้มากมาย หนึ่งในนั้นคือ หากมีกำลังพลมากกว่า10เท่าจงปิดล้อมข้าศึก หากมีกำลังพลมากกว่า5เท่าจงโจมตีข้าศึก ซึ่งหมายความว่า หากต้องการผลลัพธ์ที่ดีในสนามรบ ก็จำเป็นต้องมีกำลังพลมากกว่าอีกฝ่าย5เท่าขึ้นไป และอย่าทำศึกที่ไม่มีหนทางชนะ แต่ควรเตรียมพร้อมตัวเองให้สามารถเอาชนะได้อย่างขาดลอย หากเป็นไปได้ ก็เอาชนะโดยที่ไม่ต้องต่อสู้เลย ใจความหลักที่หนังสือเล่มนี้อยากบอกคือ จงหลีกเลี่ยงการต่อสู้อันเปล่าประโยชน์อย่างงดงาม อย่าบันดาลโทสะพุ่งเข้าฟาดฟันกับคนโง่ซึ่งหน้า แต่จงใช้ประโยชน์จากพลังของคนโง่ให้คุ้มค่า แล้วค่อยเล่นงานกลับคืนเป็นเท่าตัว นี่คือข้อความที่ผู้เขียนอยากจะสื่อสารออกไป ทว่าในช่วงชีวิตอันยาวนานที่มีเพียงครั้งเดียวนี้ ย่อมมีบางครั้งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงการสู้กับคนโง่ได้ เราจึงจำเป็นต้องเผชิญปัญหา และตัดสินแพ้ชนะกับอีกฝ่ายแบบตรงๆกันบ้าง การหลีกเลี่ยงคนโง่เป็นสิ่งสำคัญ และเราควรต่อสู้เฉพาะกับคนที่มีค่าพอเท่านั้น แต่การหลีกเลี่ยงเรื่อยๆอาจทำให้เราไม่สามารถต่อสู้กับคนโง่เมื่อถึงคราวจำเป็นได้ ดังนั้นจึงต้องจดจำวิธีการต่อสู้เอาไว้ด้วย นอกจากนี้ มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่หากไม่เจ็บตัวก็จะไม่รู้จักจำ แม้ว่าการต่อสู้กับคนโง่จะเป็นเรื่องที่ไร้ความหมาย เปล่าประโยชน์และควรหลีกเลี่ยงให้ถึงที่สุด แต่ถ้าหลีกเลี่ยงตั้งแต่ช่วงเริ่มแรกของการโตเป็นผู้ใหญ่ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ ในการสู้กับคนโง่ แม้จะแค่โต้เถียงเพื่อให้อีกฝ่ายรู้สึกอับอายและทำให้เรารู้สึกสะใจ แต่มันอาจกลายเป็นการมอบแรงจูงใจให้อีกฝ่าย ให้เขาพยายามโต้กลับอย่างรุนแรงได้
แม้ตอนแรกเราจะรู้สึกสะใจแต่ก็คงมาเสียใจในภายหลังอยู่ดีหากเรื่องนี้ส่งผลกระทบให้เราไม่อาจบรรลุเป้าหมายสำคัญได้ถึงอย่างนั้นผู้เขียนก็ยังคิดว่าการมีประสบการณ์สู้กับคนโง่จนได้รับบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ถือเป็นเรื่องที่ไม่เลวเพราะเมื่อเราอายุมากขึ้นความผิดพลาดจากการสู้กับคนโง่อาจร้ายแรงจนกลายเป็นเรื่องคอขาดบาดตายได้ดังนั้นผู้เขียนจึงคิดว่าการสู้กับคนโง่ตั้งแต่ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวที่เลือดร้อนถือเป็นเรื่องดีเพราะยังอยู่ในวัยเยาว์ที่ผู้คนสามารถให้อภัยได้แม้ความคิดนี้จะขัดแย้งกับเนื้อหาในหนังสือที่บอกว่าอย่าสู้กับคนโง่แต่ผู้เขียนก็อยากให้เข้าใจด้วยว่าชีวิตมนุษย์เราไม่ได้มีแค่ขาวกับดำบางครั้งคำตอบที่ถูกต้องก็ไม่ใช่ A หรือ B แต่เป็น A และ B ต่างหากการไม่ต่อสู้เป็นเรื่องสำคัญมากในขณะเดียวกันการต่อสู้บ้างเป็นครั้งคราวก็มีประโยชน์เช่นกันผู้เขียนอยากให้คุณลองสู้กับคนโง่อย่างสุดกำลังตั้งแต่ตอนยังหนุ่มสาวเพื่อให้ได้รับบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆแล้วคุณจะได้รู้ว่าแม้การเอาชนะคนโง่จะทำให้รู้สึกสะใจแต่ก็ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียเวลาและพลังงานไปมากมายทั้งยังทำให้ตัวเองต้องตกอยู่ที่นั่งลำบากมันจึงเป็นประสบการณ์ความเจ็บใจที่คุณไม่อาจลืมไปชั่วชีวิตถือเป็นการเตรียมพร้อมรับมือกับคนโง่ไว้ล่วงหน้าได้อีกด้วยคนที่ประสบความสำเร็จที่ผู้เขียนเห็นมาส่วนใหญ่จะต่อสู้แบบไอกิโดมากกว่าคาราเต้พูดง่ายๆก็คือพวกเขาไม่เลือกใช้วิธีปะทะแรงกันซึ่งหน้าแบบคาราเต้แต่จะใช้พลังของคู่ต่อสู้ในการสร้างความได้เปรียบให้ตัวเองแบบไอกิโดจากนั้นก็จะตัดสินผลแพ้ชนะโดยที่ต่างฝ่ายต่างไม่เจ็บตัวนอกจากไอกิโดแล้วศิลปะป้องกันตัวหลากหลายชนิดในโลกนี้ก็สอนว่าการจะปกป้องตัวเองจากคู่ต่อสู้ที่มีพละกำลังเหนือกว่านั้นเราต้องใช้พละกำลังจากอีกฝ่ายให้เป็นประโยชน์และไม่ออกแรงปะทะโดยตรงแต่ต้องทำให้อีกฝ่ายเสียสมดุลจากพละกำลังของตัวเขาเองในชีวิตจริงก็เช่นกันหากคุณต้องการเอาคืนใครบางคนเป็นเท่าตัวสิ่งที่คุณควรทำคือตัดสินแพ้ชนะแบบไอกิโดเมื่อไหร่ที่คุณเกิดความรู้สึกโมโหขึ้นมาลองปล่อยให้อีกฝ่ายได้หน้าและกระหยิมยิ้มย่องไปก่อนคนโง่นั้นพอจะรู้ตัวเราๆอยู่แล้วว่าตัวเองไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของทุกคนต่อให้เขาจะไม่สะทกสะท้านต่อข้อเท็จจริงดังกล่าวแต่มนุษย์ทุกคนต่างก็ต้องการเป็นที่รักและเป็นที่ยอมรับดังนั้นยิ่งอีกฝ่ายเป็นคนที่คุณไม่พอใจคุณยิ่งต้องเข้าหาเขาด้วยรอยยิ้มแสดงให้เขาเห็นว่าคุณรักและยอมรับในตัวเขาพร้อมกับไหว้วานให้ช่วยทำเรื่องต่างๆแม้จะมีเรื่องที่คนโง่ทำให้เรารู้สึกโมโหแต่หากอีกฝ่ายเป็นผู้มีอำนาจก็ควรปล่อยให้เขาได้หน้าไปก่อนคุณต้องไม่แสดงท่าทีฮึดสู้หรือโต้กลับ ถึงแม้ว่ามันจะทำได้ยากแต่คุณก็ต้องลองทำดูในการเอาคืนใครสักคนนั้นเราควรทำให้ศัตรูกลายเป็นพวกเดียวกันและใช้งานพวกเขาให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเราเองแทนที่จะต่อสู้อย่างเปล่าประโยชน์การดึงอีกฝ่ายมาเป็นพวกเดียวกันนั้นนอกจากจะเป็นการลดจำนวนศัตรูแล้วยังส่งผลดีต่ออนาคตยิ่งขึ้นด้วย หากเราจดจ่อกับเป้าหมายและสิ่งที่อยากทำจริงๆ แม้แต่การก้มหัวให้คนโง่เราก็สามารถทำได้ คนฉลาดจะสามารถควบคุมตัวเองได้ในทุกสถานการณ์ หากถามว่าคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตคืออะไร ผู้เขียนต้องตอบว่าความอดทนอย่างแน่นอน เพราะที่ผ่านมาเขามักจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้คิดว่า ถ้าอดทนได้ก็คงดีอยู่บ่อยครั้ง พูดง่ายๆก็คือ เพราะผู้เขียนไม่มีความอดทน ก็เลยทำผิดพลาดซ้ำซากในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ทั้งที่หากอดทนไม่สู้กับคนโง่ก็จะบรรลุเป้าหมายได้ในที่สุด แม้ผู้เขียนจะบอกให้อดทน แต่ก็ใช่ว่าต้องอดทนตลอดไป เขาหมายถึงว่าเราไม่ควรรีบแสดงปฏิกิริยาตอบสนองหรือตอบโต้กลับในทันที เมื่อเกิดเรื่องที่ทำให้รู้สึกไม่พอใจให้อดทนอดกลั้นเอาไว้ก่อน
การจะเป็นคนทำงานมืออาชีพนั้นจำเป็นต้องคิดไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนจะแสดงท่าทีอะไรออกมาในโลกความเป็นจริงนั้นการแสดงปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรวดเร็วมักนำไปสู่การต่อสู้อีกฝ่ายจะรับรู้ได้ถึงความไม่พอใจของเราส่งผลให้สถานการณ์เลวร้ายจนกู่ไม่กลับในที่สุดแม้จะเป็นเรื่องยากแต่คุณก็ควรตอบกลับด้วยรอยยิ้มว่าเข้าใจแล้ว เพื่อให้ตัวเองรู้สึกใจเย็นและยอมรับคำพูดเหล่านั้นเอาไว้ หากดูท่าทีแล้วคิดว่าไม่สามารถอดทนได้จริงๆ ก็ให้คุณผละออกมาจากตรงนั้นอย่างมีมารยาทโดยกล่าวยิ้มๆว่าขอตัวไปห้องน้ำ หากมีโอกาสจะเกิดการปะทะคุณควรผละออกมาโดยเร็วจะดีกว่า เพราะตามกลยุทธ์ขั้นสูงแล้ว การที่เราผละออกมาจะส่งผลต่อความคิดของอีกฝ่ายด้วย โดยอีกฝ่ายจะเข้าใจว่าเราโดนเล่นงานจนแย่แล้ว ไม่ว่าการโจมตีของอีกฝ่ายจะได้ผลหรือไม่ก็ตาม จงแสดงท่าทีเหมือนว่าโดนเล่นงานทั้งที่ความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น จากนั้นเราค่อยโต้กลับในตอนหลัง แบบนี้จึงถือเป็นวิธีที่ฉลาดกว่า การสู้กับคนโง่หรือการมัวสนใจสายตาคนอื่นจนมีแต่ความคิดฟุ้งซ่านเต็มหัวนั้น ถือเป็นความรับผิดชอบของตัวเราเอง ฉะนั้นคนที่เราควรสู้ด้วยไม่ใช่คนโง่หรือใครอื่น แต่คือตัวเราเองคือความคิดที่อยู่ในหัวของเราเอง การไปต่อกรหรือคิดแค้นเคืองใครจนหลงลืมเป้าหมายของตัวเองนั้นเกิดจากวิธีคิดของเรา หากคุณมีเวลาว่างพอจะไปทะเลาะกับคนโง่ได้ ทางที่ดีคุณควรจะสู้กับตัวเองที่มีความคิดเช่นนั้นมากกว่า ตอนที่มองคนอื่นแล้วเกิดความรู้สึกลนลานหรือโมโห จงหันมาเผชิญหน้ากับตัวเองด้วยการหันเหความสนใจจากคนอื่นมายังตัวเอง เพียงเท่านี้เราก็จะไม่มีเวลาว่างเหลือพอมาคิดฟุ้งซ่านอีก การใช้โซเชียลมีเดียในด้านการตลาดเพื่อสนับสนุนตัวเองหรือบริษัทถือเป็นเรื่องดี แต่ถ้าคุณติดโซเชียลมีเดียด้วยเหตุผลอื่นๆ มันจะทำให้คุณมีเวลาคบคิดน้อยลง รวมถึงมีโอกาสปฏิสัมพันธ์กับคนเก่งที่สามารถช่วยให้คุณเติบโตขึ้นน้อยลงตามไปด้วย หลังจากที่คุณเสียเวลาไปกับการดูอะไรไร้สาระและเสียเวลาสนใจการกระทำของคนอื่นในโลกโซเชียลมีเดียอยู่นั้น ในขณะเดียวกัน มันก็มีข้อมูลให้เราได้เรียนรู้มากมายเต็มไปหมด ดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังเรื่องการแบ่งปันข้อมูลของตัวเองเอาไว้ให้ดี และเรียนรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์จากโซเชียลมีเดียด้วย มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เอ็นเอียงไปตามสภาพแวดล้อมได้ง่าย หากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เฉื่อยชาก็จะมัวแต่ย่ำอยู่กับที่ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ช่วยผลักดันเรา การเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่มีความกระตือรือร้นจะทำให้เราอยากพัฒนาตัวเองโดยอัตโนมัติ ยิ่งเราถูกรายล้อมไปด้วยคนที่เก่งกว่าก็จะยิ่งทำให้เราเติบโตอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นจงแวดล้อมตัวเองด้วยผู้คนที่มีความกระตือรือร้นและเก่งกว่าเรากิจวัตรที่ทำให้ชีวิตสมบูรณ์พูนสุขได้อย่างน่าอัศจรรย์คือการแบ่งเวลาใช้ร่วมกับครอบครัวและเพื่อนฝูงซึ่งถือเป็นคนสำคัญและเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเราต่อให้งานยุ่งมากแค่ไหนหากสามารถลดการใช้เวลาและพลังงานอย่างเปล่าประโยชน์ได้คุณก็จะมีเวลามาอยู่ร่วมกับคนสำคัญของตัวเองทำให้ชีวิตของคุณสมบูรณ์พูนสุขขึ้น เราควรใช้ชีวิตไปพร้อมกับดวงอาทิตย์ โดยตื่นเช้าและเข้านอนไวให้เป็นนิสัย แทนที่จะใช้เวลายามค่ำคืนไปกับการคลุ่นคิดเรื่องที่ทำให้รู้สึกแย่ เราควรรีบนอนแต่หัวค่ำแล้วตื่นขึ้นมาต้อนรับยามเช้าอันสดใสที่จะช่วยให้เราออกไปเผชิญกับสิ่งต่างๆได้อย่างมั่นใจดีกว่า จงใส่ใจและดูแลร่างกายของตัวเองให้ดีพร้อม เพราะเมื่อคุณมีสภาพร่างกายที่ดีพร้อม คุณก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่า ว่ากันว่าผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นจึงจะมีชีวิตรอด แต่นั่นเป็นความเชื่อที่ผิด ที่ถูกต้องคือผู้ที่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ต่างหากจึงจะมีชีวิตรอด ในหมู่สัตว์ชนิดเดียวกัน ตัวที่มีรูปร่างใหญ่โตเหมาะแก่การต่อสู้อาจไม่ใช่ตัวที่มีชีวิตรอดเสมอไป
บางทีการสังเกตการใช้ชีวิตของสัตว์อาจช่วยเราเห็นภาพได้ชัดกว่าการเฝ้าดูมนุษย์ที่มีสติปัญญาก็เป็นได้ มีการทดลองที่น่าสนใจเกี่ยวกับจิ้งหรีดในการทดลองดังกล่าวพบว่าจิ้งหรีดตัวที่ขี้ขลาดและพยายามหลีกเลี่ยงการต่อสู้จะมีโอกาสรอดชีวิตสูงกว่าตัวที่ชอบการต่อสู้เนื่องจากจิ้งหรีดตัวที่ไม่ต่อสู้พร่ำเพรื่อจะเก็บพลังงานและรักษาร่างกายของตัวเองให้มีสุขภาพดีจิ้งหรีดพวกนี้มักจะมีชีวิตรอดทั้งยังมีโอกาสเจอกับตัวเมียจนมีลูกหลานสืบต่อไปได้ ส่วนจิ้งหรีดตัวที่ชอบพุ่งเข้าต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจอาณาเขตหรือตัวเมียโดยไม่ไตร่ตรองให้ดีมักจะอ่อนแอจากการต่อสู้มากเกินไปทั้งที่ยังบาดเจ็บจากการต่อสู้อย่างโชคโชนก็ยังเข้าไปท้าทายคู่ต่อสู้ที่อ่อนวัยกว่าและมีพละกำลังมากกว่าอยู่ร่ำไปในความเป็นจริงคนทำงานที่ยึดถือตัวเองเป็นใหญ่ หรือชอบแสดงอารมณ์รุนแรงในสถานการณ์ต่างๆ จะถูกมองว่าไม่เป็นมืออาชีพ จุดที่เหมือนกันในโลกของสัตว์ป่าและมนุษย์คือการไม่ต่อสู้พร่ำเพรื่อจะช่วยให้อยู่รอดได้ดีกว่านั่นเอง เวลาที่ต้องติดต่อพูดคุยกับคนที่ตัดสินความเป็นความตายของเราได้นั้นไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นคนโง่หรือไม่สิ่งสำคัญที่สุดคือการเตรียมตัวดังนั้น จงเอาเวลามาเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยิ่งอีกฝ่ายเป็นคนที่ไม่ถูกโฉลกมากเท่าไรเราก็ยิ่งต้องทำการบ้านก่อนเจอมากเท่านั้น จงพยายามตัดอคติที่มีออก แล้วหาข้อมูลโดยมองว่าอีกฝ่ายเป็นหัวข้อวิจัยแทน ข้อมูลที่ควรหาเตรียมไว้คือชื่อเสียงและผลงานในบริษัท ภูมิลำเนาโครงสร้างครอบครัว ประวัติการทำงาน สถานภาพสมรสและบุตรธิดา ยิ่งคุณหาข้อมูลได้ละเอียดมากเท่าไหร่มันจะยิ่งทำให้คุณมองเห็นว่าอีกฝ่ายน่าจะมีรูปแบบความคิดและการกระทำอย่างไร เพราะประวัติความเป็นมาคือสิ่งที่หล่อหลอมบุคลิกของคนคนหนึ่งขึ้นมา ก่อนจะชอบหรือเกลียดใครควรลองสืบดูก่อนว่าเขาเกิดมาในครอบครัวแบบไหนทำงานอย่างไรถึงได้กลายเป็นคนแบบทุกวันนี้ได้ แม้จะต้องพิจารณาจากกรุ๊ปเลือดหรือราศีเกิดด้วยก็ต้องทำอย่าหยุดอยู่แค่นั้น ให้พยายามหาข้อมูลแบบเจาะลึกมากที่สุดเท่าที่จะหาได้ จากนั้นก็เรียนรู้วิธีคิดของเขาด้วยการตั้งสมมติฐานแล้วทดสอบดูทุกครั้งเวลาที่ได้พบกัน เมื่อจับทางได้ว่าเขามีวิธีคิดแบบไหน เราก็จะเดาทางถูกว่าในสถานการณ์หนึ่งๆเขาจะแสดงออกอย่างไร เมื่อฝึกฝนจนเชี่ยวชาญเราจะเริ่มมองเห็นว่าเราจะจูงใจให้อีกฝ่ายทำอย่างที่เราต้องการได้อย่างไร สิ่งที่ขับเคลื่อนมนุษย์ไม่ใช่เหตุผลแต่เป็นอารมณ์ความรู้สึกต่อให้อีกฝ่ายเป็นคนที่ไม่ถูกชะตาหรือเป็นคนโง่เราก็ควรมีปฏิสัมพันธ์ด้วยอย่างสุภาพและเคารพนับถือการวิพากษ์วิจารณ์หรือแสดงออกว่าไม่ชอบเป็นสิ่งที่ห้ามทำอย่างเด็ดขาด เราต้องแสดงให้เห็นถึงความเคารพมนุษย์แต่ละคนย่อมมีจุดยืนของตัวเอง ถ้าคุณลองคิดด้วยมุมมองของเขา ลองจินตนาการดูว่าสิ่งที่เขาปรารถนาที่สุดคืออะไร แล้วคุณก็เป็นฝ่ายหยิบยื่นสิ่งนั้นให้เขาก่อน ลองมองหาจุดที่ผลประโยชน์ลงตัวของกันและกันให้พบ ถ้าสิ่งที่เราอยากทำเป็นประโยชน์ต่ออีกฝ่าย เขาจะมาเป็นกำลังสนับสนุนให้เราอย่างแน่นอน ผู้เขียนไม่อยากให้คุณสิ้นเปลืองเวลาชีวิตไปกับเรื่องไร้สาระอย่างการสู้กับคนโง่ หากมัวแต่หวั่นไหวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วโมโหอยู่ร่ำไป สุดท้ายอาจทำให้ล้มป่วยได้ การทำเช่นนี้มีแต่จะเหน็ดเหนื่อย การจะโลดแล่นไปกับชีวิตอันยาวนานได้ ต้องใช้ชีวิตอย่างสุขุม ต้องมองโลกในแง่มุมที่แตกต่าง และรู้จักคิดอย่างมีชั้นเชิง รวมถึงต้องใช้ชีวิตอย่างมีกลยุทธ์ด้วย สมองเป็นอวัยวะเดียวที่ยิ่งใช้ก็ยิ่งมีประสิทธิภาพ ในขณะที่อวัยวะอื่นนั้นยิ่งใช้ก็ยิ่งเสื่อมถอยจนเป็นบ่อเกิดของโรคได้ง่าย ดังนั้นอย่าโต้ตอบศัตรูด้วยความใส่ซื่อและตรงไปตรงมา แต่จงใช้สมองคิดหาวิธีการโต้ตอบอย่างมีชั้นเชิง
พูดง่ายๆคือเมื่อถูกเล่นงานก็อย่าเอาคืนแบบโจ่งแจ้งแต่จงทำให้คนที่เล่นงานเรารู้สึกดีด้วยจนยอมให้เราใช้ประโยชน์จากเขาได้อย่างเต็มที่การทำแบบนี้คือการเอาคืนเป็นเท่าตัวอย่างแท้จริงอย่าใส่ใจกับการต่อสู้เล็กๆน้อยๆแต่จงชนะการต่อสู้ครั้งใหญ่ ด้วยการใช้ชีวิตอย่างสุขุมและเปี่ยมไปด้วยกลยุทธ์การคิดถึงช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตเอาไว้จะทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่แย่ในเวลานี้ล้วนแต่เป็นเรื่องระหว่างทางเท่านั้นดังนั้นคุณก็แค่ใจเย็นในเวลาที่เรื่องราวไปได้ดีและสงบนิ่งในเวลาที่เรื่องราวติดขัดก็พอแล้ว หากคุณอยากโลดแล่นไปตามเส้นทางชีวิตของตัวเองได้อย่างเต็มที่ คุณก็จะละทิ้งศักดิ์ศรีอันไร้ประโยชน์ไปได้เอง สิ่งที่คุณควรคำนึงถึงคือการเป็นตัวเอกในชีวิตของตัวเอง หากอยากมีความสุขและประสบความสำเร็จจงหาสิ่งที่คุณรักและอยากทำให้เจอ แต่ถ้าตอนนี้คุณยังหามันไม่เจอ ก็จงพยายามทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณในตอนนี้อาจเป็นสิ่งที่คุณอยากทำแต่คุณยังไม่รู้ตัว หากคุณจดจ่ออยู่กับมันได้ คุณจะเห็นมุมมองหลากหลายยิ่งขึ้น แทนที่จะมัวกังวลจงปลุกพลังขึ้นมาและจดจ่ออยู่กับมันเหนือสิ่งอื่นใดคุณควรตระหนักว่าชีวิตคนเรานั้นไม่ยุติธรรม ถ้าคุณทำความเข้าใจได้ตั้งแต่แรกว่าชีวิตคนเรานั้นไม่ยุติธรรม คุณก็จะไม่รู้สึกโมโหและจะไม่สู้กับคนโง่ คนที่สามารถสร้างผลลัพธ์ได้ในทุกสถานการณ์จะพยายามอย่างค่อยเป็นค่อยไปจนประสบความสำเร็จ การใช้ชีวิตอันล้ำค่าของตัวเองให้ดี การรักษาความสุขุมและไม่โมโหจนไปสู้กับคนโง่ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่หนังสือเล่มนี้อยากจะบอกคุณ ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ ถึงโมโหก็อย่าสู้กับคนโง่ ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ